สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูทำง่ายแสนง่ายนั่นก็คือแกงจืดตำลึงหมูสับนะคะสำหรับชาวคีโตมาฝากกันค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราจะมาหมักกันก่อนนะคะสำหรับนะคะแกงจืดนะคะตำลึงนะคะสำหรับคนให้คีโตเราใช้หมูสับนะคะและ3เกลือค่ะซีอิ๊วขาวค่ะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแล้วหมักทิ้งไว้นะคะประมาณ30นาทีนะคะแล้วถึงจะไปทำเมนูนี้กันนะคะนี่นะคะง่ายๆเลยนะคะให้มันเข้ากันมากที่สุดนะคะเอาเวลาเราพยายามนวดด้วยนะนี่ค่ะนวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวหมักทิ้งไว้30นาทีนะคะเดี๋ยวหลังจาก30นาทีเราไปตั้งไฟกันค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาตั้งน้ำกันนะคะหลังจากนี้นะคะให้เราใส่ผงปรุงรสคีโตนะหาซื้อได้ที่ Lazada Shopee มีนะคะใส่ประมาณ1 ช้อนชาค่ะแล้วรอเดือดนะแล้วถึงจะใส่นะคะในส่วนของหมูสับที่เราหมักไว้นะพอน้ำเดือดนะคะเราก็ค่อยๆใส่นะคะในส่วนของหมูสับนะคะที่หมักไว้ค่ะพอเดือดแล้วนะคะให้เราใส่นะคะในส่วนของตำลึงลงไปเลยค่ะกดให้ตำลึงจมสักครู่นะคะแล้วก็ชิมรสนะคะอาจจะใส่เกลืออยู่นะมีกีโตนิดนึงนะคะนี่นะคะก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำกระเทียมเจียวนะคะซึ่งกระเทียมอันนี้เนี่ยเราก็จะใช้น้ำมันนะคะมะพร้าวในการเจียวกระเทียมนะคะเพื่อจะได้สุขภาพจริงๆนะคะทีนี้เราก็ปรุงรสตามชอบอาจจะใส่เกลือนิดนึงค่ะเราก็ปรุงรสนิดนึงใส่เกลือนิดนึงนะคะใส่น้ำมันนะคะแล้วใส่กระเทียมค่ะเจียวให้หอมนะคะพอเหลืองๆนะแล้วก็หยุดนะคะแล้วก็เอาไปใส่ในส่วนของแกงจืดของเรากันนะคะแค่นี้เราก็จะได้แกงจืดตำลึงกันแล้วนะคะแบบชาวคีโตจริงปรุงน้อยที่สุดนะคะแนะนำแต่สิ่งดีๆเข้าร่างกายเรากันนะคะนี่นะคะหอมกระเทียมเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานแค่นี้เราก็ได้แกงจืดนะคะตำลึงหมูสับบะช่อแบบง่ายๆสำหรับชาวคีโตกันแล้วนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะเมนูนี้ทำง่ายและรวดเร็วมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ